จังหวัดต่อไปนี้เตรียมรับมือฝนตกหนักถึงหนักมากวันนี้ศูนย์กลางของหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงกำลังเรียบชายฝั่งประเทศมาเลเซียและภาคใต้ตอนล่างค่ำคืนวันนี้จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากจังหวัดต่อไปนี้เฝ้าระวังฝนตกหนักน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากลมกระโชกแรงคลื่นลมสูงมากกว่า4เมตรบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจะมีอากาศหนาวไปจนถึงหนาวจัดในค่ำคืนวันนี้ไปจนถึง25ธันวาคม